พี่ก็เห็นคนหลายๆคนที่มีครบทุกอย่างทางการเงินแล้วก็บอกว่าไม่อยากตื่นแล้วอะผมอยากฟังความแตกต่างครับโค้ชครูเมนเทอร์คอนซัลท์เต็มไปหมดเลยมันต่างกันยังไงครับโอ้ใครฟังคลิปเมื่อกี้ไปนั่งถอดสคริปต์เมื่อกี้คือคีย์เวิร์ดสำคัญหมดเลยถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับพี่โอมครับครับผมเมื่อกี้เราพูดเรื่อง NLP ครับทีนี้ผมอยากจะพูดเรื่องของ One on One Coaching เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นศาสตร์ที่อยู่ใน NLP ด้วยผมเลยอยากถามแบบนี้ครับการมีโค้ชคอยประกบดีอย่างไรและในช่วงหลังมาผมได้ศึกษาเรื่องของความสำเร็จมันจะมีบทเรียนหนึ่งแม้แต่คนประสบความสำเร็จระดับโลกเขาก็ยังมีโค้ชผมถามพี่อมหน่อยครับเราทุกคนจะไม่ต้องมีโค้ชหรือเปล่าหากอยากประสบความสำเร็จและโค้ชคืออะไรส่วนตัวพี่นะ life need coach คนทุกคนควรมีโค้ชแต่ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมีโค้ชคำว่าควรคือมันดีกว่าไม่มีแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีโค้ชแล้วเราตายหรือไม่มีโค้ชแล้วเราไม่สำเร็จแน่นอนไม่ก็ต้องพูดกันตามตรงครับเหมือนเราทำธุรกิจเราจำเป็นต้องมีที่ปรึกษาไหมอะเราไม่มีที่ปรึกษาเราก็โตได้แต่ถ้ามีที่ปรึกษาเก่งๆเข้ามาช่วยดีกว่าไหมอะแต่แน่นอนครับการที่เราจะจ้างใครสักคนมาเป็นที่ปรึกษามาเป็นโค้ชหรือเป็น personal trainer ดูแลร่างกายก็แล้วแต่มันมาพร้อมกับความพร้อมทางทุนทรัพย์ของเราด้วยจริงไม่จริงถ้าวันนี้เราหาโค้ชไม่ได้เก่งมาประกบเราก็อาจจะช่วยเราได้ระดับหนึ่งหาโค้ชเก่งๆมาก็ดึงศักยภาพเราได้เยอะดังนั้นนะครับการมีโค้ชถ้าถามว่าต้องมีไหมพี่จะไม่ใช่คำว่าต้องมีแต่ควรมีไหมพี่แนะนำว่าเฉพาะคนที่อยากจะเป็น high performer คนที่มองว่าฉันเกิดมาเพื่อเล่นเกมใหญ่ฉันมาเพื่อจะเป็น king ในอินดัสทรีนั้นฉันมาเพื่อจะเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมบางอย่างหรือฉันต้องการเป็นนักกีฬาที่ชนะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับสูงหรือคนที่อยากจะเดินสุดทางจริงในเรื่องของการเข้าใจตัวเองการมีความสุขการมีความสัมพันธ์ที่ดีคือเราเลือกโค้ชได้หลายแคตตากรีแล้วกันเนาะดังนั้นคนที่อยากจะ grow fast โตเร็วโตแบบก้าวกระโดดแบบไม่ต้องเสียเวลาสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องมีครู1 คนนะครับคอยประกบจริงๆมองอย่างนี้ก็ได้นะแล้วถ้าเด็กเกิดมาไม่ต้องมีพ่อแม่สอนเลยเด็กคนนั้นจะเป็นยังไงอยู่ยากครับแล้วถ้ามีพ่อแม่สอนแต่ไม่ได้เข้าโรงเรียนอนุบาลเลยจะเป็นยังไงก็ไม่เต็มที่หรือเปล่าครับมีเข้าอนุบาลไม่ได้เข้าประถมเข้าไม่ได้เข้ามัธยมไม่ได้เข้ามหาลัยคือจะบอกว่าต่อให้เด็ก1 คนคลอดออกมาไม่มีพ่อแม่เลี้ยงอ่ะเขาก็ไม่ตายหรอกครับเดี๋ยวเขาก็จะมีเวที่เขาโตแต่มันไม่ดีกว่าหรอถ้ามันมี extra care หรือการดูแลการใส่ใจในแต่ละเลเวลของการเติบโตดังนั้นนะครับการมีโค้ชสำหรับพี่นะโคตรสำคัญสำหรับคนเล่นเกมใหญ่คนที่อยากทะลุข้อจำกัดของชีวิตตัวเองคนที่ต้องการ life fulfillment การใช้ชีวิตที่มันเติมเต็มจริงๆนะครับสำคัญมากสำหรับคนกลุ่มนี้และไม่จำเป็นสำหรับทุกๆคนครับในมุมของพี่คือสำหรับมากคุณอยากจะเป็นเขาเรียกว่า mastery ของตัวเองสุดใช่อยากจะเป็น number one top performance mastery ไม่ต้องวันกับโลกใบนี้นะวันในใจตัวเองก็ได้อยากเห็นตัวเองเป็นแบบจุดที่เยี่ยมที่สุด oneness ก็ได้โอเคครับงั้นพี่โอมผมว่าตรงนี้ไม่รู้ว่าหลายคนเขาจะเข้าใจแบบเดียวกันหรือเปล่าผมก็มีโอกาสได้ดูโค้ชคนนั้นคนนี้ผมอยากฟังความแตกต่างครับโค้ชครูเมนเทอร์คอนซัลท์เต็มไปหมดเลยมันต่างกันยังไงครับต่างกันมากๆครับจริงๆถ้าเราเข้าใจโมเดลนึงนะครับเรียกว่า TAPS โมเดลเนาะนะครับเผื่อมีภาพ insert นะฮะ TAPS โมเดลมันจริงมันจะพูดถึงเรื่องของวิธีการช่วยพัฒนาคนจะมีตั้งแต่รูปแบบที่เราตั้งคำถามให้คนเจอทางออกอันนี้เป็นโมเดลของการโค้ชจริงๆคือว่าง่ายเราไม่เน้นบอกเราเน้นถามไม่เน้นบอกเน้นแค่ถามเนี่ยคือโค้ชที่เป็น pure coaching จริงๆจะเป็นสายแบบนี้แต่ถ้าเราเป็นครูเป็นเทรนเนอร์นะครับเป็นเมนทอร์เนี่ยคือเราเข้าไปเพื่อบอกเลยว่านี่คือโซลูชันนะทำแบบนี้นะ1 2 3 4นะครับแต่ถ้าเราเป็นคอนซัลท์เราอาจจะเข้าไปแล้วจิ้มปัญหาเฮ้ยยอดขายไม่โตเพราะสิ่งนี้นะทีมงานขาดเรื่องนี้นะเฮ้ยคนเพลเยอร์ผิดนะแก้แบบนี้สิอันเนี้ยจะเป็นมุมคอนซัลท์และมุมของเทอราปิสคืออาจจะไปถามแล้วเจาะไปที่ปมในอดีตเรื่องราวในอดีตเป็นยังไงเจอมานานหรือยังครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อไหร่แบกรับอารมณ์อะไรไว้ไหนเหตุการณ์นี้กำลังพาเราไปสอนอะไรแต่มันจะพาค่อนข้างย้อนไปที่ปัญหาที่เป็นต้นต่อทีนี้ครับศาสตร์ของการโคชชิ่งจริงๆอ่ะมันคือการที่เราตั้งคำถามเพื่อทะลุไปที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการเช่นแล้วจริงๆเราต้องการอะไรเราอยากได้สิ่งนี้ไปเพื่ออะไร
แล้วถ้าได้มาแล้วมันให้อะไรกับเราอีกครับแล้วจริงๆอุปสรรคของเราคืออะไรหรอมันมีอะไรอีกไหมภายในตัวเราที่มันหยุดเราอยู่แล้วถ้าเราอยากทำให้สำเร็จเราคิดว่าเราต้องติดต่อใครเราคิดว่าเราต้องทำอะไรมีความรู้ชุดไหนไหมที่เราถ้ามีเพิ่มแล้วเราจะทำสิ่งนี้สำเร็จได้อย่างสบายใจครับแล้วตอนนี้มั่นใจที่จะลงมือทำแล้วหรือยังถ้ายังต้องมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรอเราถึงจะมั่นใจอยากทำอะไรก่อนอยากทำอะไรก่อน1 2 3 4คิดว่าทำอันนี้เสร็จเราจะรู้สึกยังไงแล้วถ้าทำครบหมดแล้วเราคิดว่าเราใกล้ขึ้นสู่การถึงเป้าหมายเราไหมทำผลลัพธ์นี้เสร็จแล้วอยากจะคอนเฟิร์มกับใครไหมเพื่อมั่นใจว่าเราทำสำเร็จแล้วจริงๆครับแล้วถ้าทำเสร็จอยากให้รางวัลอะไรตัวเองล่ะแล้วถ้าทำไม่ถึงเรามีบทลงโทษยังไงให้ตัวเองบ้างถ้าทำเสร็จทั้งหมดแล้วคิดว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการแล้วหรือยังโอ้ใครฟังคลิปเมื่อกี้ไปนั่งถอดสคริปต์เมื่อกี้คือคีย์เวิร์ดสำคัญหมดเลยนั่นนะครับคือการโค้ชถามเพื่อให้เขาเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้เมื่อกี้ถ้าฟังไปสต็อปไปแล้วนั่งเขียนนี่คือได้ไปโค้ด1 เซสชันแล้วใช่ไหมพี่ได้เยี่ยมเลยเข้มเลย1 อันโอเคไปรีเทปไปมาขอบคุณครับโอเคได้แล้วงั้นถ้าอย่างนั้นครับผมชอบประโยคที่ว่าบางครั้งเราไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจแต่ขาดคนที่เชื่อใจเราพี่คิดเห็นอย่างไรกับคำนี้ครับก็เป็นไปได้สำหรับคนบางคนแล้วก็ไม่ได้เสมอไปสำหรับทุกๆคนครับเพราะเอาจริงๆส่วนใหญ่ที่พี่เจอคือคนขาดแรงบันดาลใจครับแต่ต้อง define ก่อนว่าคำว่าแรงบันดาลใจมันคืออะไรและจะต้องกลับไปตอบก่อนว่ามันจริงสำหรับคนกลุ่มไหนอันแรกก่อนเลยคนที่บอกว่าเราไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจเราแค่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจในมุมพี่นะครับคุณขาดแรงบันดาลใจครับโอเคพูดแบบนี้เลยเพราะอะไรเพราะถ้าคุณยังต้องการให้ใครสักคนเป็นพื้นที่ปลอดภัยแสดงว่าคุณยังมีเรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะอยากระบายและการระบายของเสียออกจากตัวหรือการมีที่ที่เราได้รู้สึกว่าเราได้จัดเรียงความคิดหรือได้ปลดปล่อยหรือได้คนให้กำลังใจเราอ่ะสุดท้ายมันก็มาสนับสนุนเรื่องแรงจูงใจเราไงแต่วันที่เราชัดเจนในแรงจูงใจตัวเองจบเรียบร้อยแล้วอ่ะมันไม่ต้องมีใครก็ได้นะแต่ประเด็นคือถ้าแรงจูงใจถึงเราอาจจะชนะเกมนั้นได้ 80% ครับแต่ถ้ากลยุทธ์ที่จะไปอีกสัก 20% อ่ะมันไม่ได้อ่ะมันก็ติดอยู่ดีงั้นโค้ชไม่ใช่คนที่มาแค่นั่ง motivate ให้คุณมีแรงจูงใจไม่ใช่แค่คนที่ทำให้คุณรู้สึกมีพื้นที่ปลอดภัยหรือเข้าใจคุณมันได้หมดเลยครับแต่ได้มากกว่านั้นคือเวลาคุณมีโค้ชคุณจะได้ action plan หรือการ take action อะไรบางอย่างกลยุทธ์อะไรบางอย่างเพื่อเอาไป execute หรือทำจริงๆเพื่อให้ได้เกิดผลลัพธ์จริงๆครับดังนั้นไม่รู้ว่าพี่ได้ตอบไลออนไหมว่าพี่คิดว่ามันอาจจะเป็นจริงสำหรับคนบางคนนะแต่สำหรับพี่คนที่ยังต้องการคนที่เข้าใจสำหรับพี่นะพี่ยังมองว่าถ้าเขามีแรงจูงใจมากเพียงพอไม่ต้องมีใครเข้าใจเขาก็ยังเดินต่อไปได้เพราะเขามีเขาแล้วพี่องค์บอกว่าถ้าคุณยังต้องการคนมาเชื่อใจคุณแสดงว่าคุณเองนั่นแหละขาดแรงจูงใจถูกต้องไหมครับ พูดอย่างนั้นอาจจะดูตัดสินคนเกินไปนะแต่คำตอบในความคิดเห็นพี่แล้วกันใช่ครับแล้วก็จะมีคนไม่เห็นด้วยเยอะแยะไปหมดนะแต่ว่าถ้ามีเวลาแล้วอมอธิบายผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจว่าผมกำลังจะอธิบายอะไรครับงั้นพี่อมบอกได้ไหมครับว่ามีเคสไหนที่พี่อมตอบได้เลยถ้าคุณไม่มีโค้ชเนี่ยคุณมาถึงตรงนี้ไม่ได้แน่ๆมีไหมครับเยอะเลยอ่ะโอ้ เรียกว่าจริงๆเขาอาจจะพี่คงไม่พูดว่าแบบคุณมาถึงตรงนี้ไม่ได้แน่ๆครับแต่พี่พูดได้ว่าเขาเสียเวลาเสียเงินแล้วก็เสียใจเสียทรัพยากรมากมายกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้แน่ๆครับพี่เจอคนบางคนนะครับที่โหยเคสเร็วๆนี้เองโคตรมันเลยเอาเป็นว่าเจอการบูลลี่จากที่บ้านขั้นรุนแรงแบบทั้งคำพูดทั้งการกระทำแบบมันหนักจริงๆครับหนักแบบพี่ไม่เคยคิดเลยว่าโอ้คนหนึ่งคนไม่ต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยหรอแต่ขอไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นิดนึงแล้วกันเอาไปว่าแย่โดน abuse แล้วกันแล้วชีวิตเขายังวนอยู่ตรงนี้อยู่อะทั้งที่ปัจจุบันชีวิตก็มาไกลมากๆแล้วแต่มันยังกลัวโลกใบนี้ทั้งใบยังรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นตัวเองขนาดไหนก็ยังไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะมันยังลากปมเรื่องราวในอดีตมาด้วยพี่ถามหน่อยเคสแบบนี้ถ้าไม่ได้มีโค้ชที่พาบำบัดพาเข้าใจหรือพาตัดเขาก็แบกนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้เลยว่าจะไปปล่อยวางได้เมื่อไหร่แล้วมัน impact กับการทำงานเขาโดยตรงณปัจจุบันมัน impact กับความสัมพันธ์โดยตรงเขาณปัจจุบันimpact ต่อสุขภาพจิตตัวเองโดยตรงณปัจจุบันถึงจุดที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำงั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้โค้ชกันเขาอาจจะไปเจอเวย์อื่นที่ทำให้เขาปล่อยวางแล้วก็เดินต่อได้ก็ดีใจด้วยแต่บางทีการมีโค้ชมันแค่ชั่วโมงเดียวเองนะมันเป็น quick session ที่ทำให้ break through เปราะๆแล้วก็ชีวิตเบาแล้วก็ไปต่อได้เลยก็มีพี่ก็เห็นคนหลายๆคนที่มีครบทุกอย่างทางการเงินแล้วก็บอกว่าไม่อยากตื่นแล้วอะเคสแบบเนี้ย
ก็พูดได้ว่าถ้าไม่มีโค้ชก็น่าเสียดายมากว่านี่แห่สร้างเงินมาเป็นพันล้านเพื่อที่ตายเหรอสุดท้ายเขาแค่ขาดกระบวนการเข้าใจตัวเองว่าเขามีความกลัวฝังแน่นมากกว่าที่เขาคิดเลยครับเขากำลังกลัวว่าทุกอย่างที่เขาสร้างมาจะหายไปแต่มันไม่เห็นน่ะตอนไม่มีโค้ชเหมือนกระจกเลยไลออนครับวันนี้เราไม่รู้เลยว่าผมเราสวยไหมแต่งตัวเราเนี้ยบไหมก่อนเราออกจากบ้านเรายังเช็คเลยเนาะเสื้อผ้าหน้าผมชีวิตเราอ่ะมันมีใครมาเป็นกระจกสะท้อนให้เราบ้างไหมหลายๆครั้งถ้าหากว่าเรามีโค้ชที่ดีพอเขาสะท้อนเห็นว่าทำไมเราแม่งแสบปากเราจังเลยว่าแต่เราไม่เคยส่องกระจกปรากฏว่าโค้ชเอาหยิบกระจกมาให้พลิกติดปากอยู่มันก็เลยแสบไงแล้วก็แค่ปาดออกบางทีมันก็จบแล้วชีวิตเราอ่ะมันเป็นแบบนี้แหละครับบางทีก็แค่ต้องมีใครสักคนมาช่วยให้ก้าวข้ามถ้าใช้คำว่าเคสหนักๆส่วนใหญ่ถึงขั้นชีวิตหลายเคสที่เขามุมมองเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตเปลี่ยนถ้าเป็นเคสที่ไม่ถึงขั้นชีวิตก็อาจจะมีคนที่พี่โค้ชกำลังจะหย่ามีลูกละ2แล้วก็ไม่แฮปปี้กันทั้งคู่แรงมากสุดท้ายพี่ก็จับมาเคสนี้โค้ชนานหน่อยครึ่งวันสลับกันผู้ชายผู้หญิงจับคู่ผู้ชายผู้หญิงจับคู่ก็เป็นเทคนิคของการโค้ชเรื่องความสัมพันธ์เนาะสุดท้ายกลับมาดีแล้วก็แฮปปี้แล้วก็ไม่ต้องหย่าลูกก็ยังมีพ่อมีแม่อยู่พี่มองเป็น impact นี้ดีกว่าถ้าวันนั้นเขาไม่ได้คุยกับพี่เขาตัดสินใจจะหย่าแล้วครับแล้วก็เขาบอกว่าพี่คือโฮปสุดท้ายของครอบครัวเขาแล้วสิ่งที่พี่มองคือแล้วเด็ก2คนนั้นน่ะพี่กำลังช่วยอนาคตเด็ก2คนให้มีพ่อแม่ที่อยู่ด้วยกันและมากไปกว่านั้นคือแล้วเด็กพวกนี้จะโตมาในความอบอุ่นแบบไหนหรือจะโตมากับเห็นการแตกแยกแบบไหนแล้วเขาก็จะไปดึงดูดคู่ชีวิตแบบไหนแล้วคู่ชีวิตเขาก็จะสร้างครอบครัวแบบไหนที่สร้างสังคมเกียรติป่ะนั้นนะพี่ว่าความสวยงามของการเป็นโค้ชมันไม่ใช่แค่คนที่เราทำงานด้วยแต่มันคือ impact ที่เกิดขึ้นในตัวเขาพนักงานเขาทีมงานเขาเคสตัวนี้อีกก็ได้พี่โค้ชให้กับผู้บริหารท่านหนึ่งยอดขายดีมากแต่พนักงานเครียดจนสุขภาพจิตพังสุดท้ายพี่ก็มากรูมแล้วเขาโค้ชกันไปเรื่อยๆเขาก็เพิ่งมาเจอว่าสุดท้ายที่สุขภาพจิตคนในทีมเขาพังอ่ะเพราะตัวเขาเองนี่วะแต่เขาไม่เคยเห็นมุมนี้ของตัวเองมาก่อนว่าจริงๆเขาเนี่ยแหละแม่งคือต้นตอความชิบหายของสุขภาพจิตขององค์กรเรื่องพวกเนี้ยมันคือความสวยงามแล้วกันที่พี่ตอบไม่ได้เว้ยว่าถ้าวันนั้นเราไม่ได้โค้ชกันพนักงานอาจจะลาออกพนักงานอาจจะเบิร์นเอาท์บริษัทยอดขายดีอาจจะล่วงแล้วก็อาจจะกลับมา question ตัวเองอาจจะสูญเสียความมั่นใจอาจจะกลายเป็นนักธุรกิจที่ซึมเศร้าก็ได้ดังนั้น impact ของการมีโค้ชพี่ใช้คำว่ามันโคตรดีเลยสำหรับคนที่อยากจะได้ผลลัพธ์แบบก้าวกระโดดแล้วกันแสดงว่าสำหรับบางเคสถ้าเขาไม่โค้ชเขาอาจจะไม่อยู่บนโลกนี้เลยแน่นอนบางเคสเขาอาจจะเลิกกันบางเคสองค์กรอาจจะล่มสลายบางเคสอาจจะซึมเศร้า depression เลยถูกต้องไหมครับใช่ครับแต่พี่ก็คงพูดได้ว่าหวังว่าถ้าต่อให้เขาไม่ได้มาโค้ชกับพี่หวังว่าเขาจะไปเจอทางอื่นที่สุดท้ายไม่ว่าเขาจะล้มยังไงแต่เขาก็มีท่าโตของเขาอยู่ดีไลออนแต่จะไม่ต้องเสียเวลาเยอะเหมือนที่พี่บอกใช่ไหมครับประหยัดเวลาชีวิตมากบางคนไอ้นี่ก็เคสนี้ก็พีคเป็นผู้หญิงอยู่มาจนอายุ50เล่าได้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับไม่เชื่อแล้วว่าความสัมพันธ์ที่ดีมีอยู่จริงทั้งที่มีผู้ชายมาจีบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ไม่เคย end up ความสัมพันธ์ได้ดีเลยโค้ชแค่ชั่วโมงเดียวเองไปเจอต้นตอว่าเคยโดนพี่ชายลวนลามตอนวัยเด็กทำให้ตัดสินมาตลอดว่าผู้ชายอันตรายแต่สิ่งนี้มันไม่ได้อยู่ที่หัวเลยนะครับคือตลอด50ปีไม่เคยคิดแบบนี้แต่มันฝังอยู่ในใจหรือในจิตใต้สำนึกพอจะเริ่มมีแฟนพอจะเริ่มแบบมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งรู้สึกเริ่มอันตรายเริ่มหาเรื่องทะเลาะเริ่มแยกเริ่มรู้สึกไม่เหมาะแล้วพอปลดล็อกได้ชีวิตเขาก็เดินหน้าต่อได้เขาก็เริ่มสามารถคุยกับผู้ชายคนอื่นได้นั่นขออนุญาตครับพี่แล้วก่อนหน้านั้นคือเขารู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าเขามีไม่เลยไม่คือเขารู้ไหมเขารู้ว่าความสัมพันธ์ดีๆไม่มีอยู่จริงหรอกนั่นคือสิ่งที่เขารู้แต่เขาไม่รู้ว่ารากของการถูกสร้างความคิดความเชื่อหรือฟิลเตอร์เนี้ยมันถูกฟอร์มมาตั้งแต่ในวัยเด็กโอเคครับพี่โอมเมื่อกี้เรามีคำถามดีมากพี่เคยเจอคนที่มาโค้ชแล้วเขาเป็นเจอเหตุการณ์ในอดีตคือเลือดสาดเลยโดนabuseรุนแรงมากมันเป็นยังไงล่ะครับคือ อย่างที่บอกครับว่าบางทีสมองเรามันมีความสามารถอันหนึ่งแล้วกันคือมัน repress หรือมันกด
ความทรงจำไว้แล้วมันก็ซ่อนอยู่ในตู้เซฟแล้วมันก็ล็อกขังไว้อะครับคนบางคนมีคนบางคนไม่มีนะครับเราอาจจะเรียกว่าเป็น trauma เนาะหรือว่าเป็นเหมือนปมฝังแน่นในอดีตของเราที่เราสะสมมาว่าเป็นบาดแผลทางจิตใจอะแล้วก็ใส่ตู้ล็อกเกอร์อย่างเงี้ยล็อกไว้เต็มเลยเว้ยเราจะไม่เปิดออกมาหรอกครับจนกว่าเรารู้สึกปลอดภัยโคตรซึ่งโดยส่วนใหญ่เราไม่รู้สึกปลอดภัยโคตรหรอกครับถ้าเราไม่ได้นั่งอยู่กับโค้ชหรือนักบำบัดมืออาชีพเพราะเล่าให้แฟนฟังอาจจะมีการตัดสินจากแฟนเล่าให้ลูกฟังลูกก็เป็นห่วงลูกจะไปคิดอะไรเยอะเล่าให้พ่อแม่ฟังเดี๋ยวโดนแทรกโดนสอนอีกเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟังเดี๋ยวมันเอาไปนินทาต่อเล่าให้เพื่อนในวงเล่ามันก็บอกไอ้เหี้ยมึงคิดมากเกินแล้วเราเล่ากับใครได้บ้างจริงๆว่าที่เขาจะเก็บความลับแล้วมันจะไม่ส่งผลกับเน็ตเวิร์กเราและยังคงเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้ explore ตัวเองจริงงั้นโค้ชนักบำบัดเนี่ยพี่จะเจอเคสเลือกเยอะแยะไปหมดเอางี้พี่ได้ยินเรื่องแปลกๆหลากหลายมากมายนะครับเดี๋ยวเล่าไล่ลิสต์แบบแปลกๆให้ฟังแต่ว่านี่คือเรื่องจริงครับหนึ่งในเคสที่แล้วอ้อนถามเมื่อกี้ก็คือคนที่เจอทรามาจากการทำร้ายร่างกายในวัยเด็กใช่ครับมีบางเคสที่เขาอะไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เขารู้สึกเขาไม่มีค่าต่อให้เขาจะสำเร็จขนาดไหนจะมีเงินในพอร์ตขนาดไหนจะมีคนในสังคมยอมรับขนาดไหนนะก็รู้สึกว่าฉันไม่มีค่าพออยู่ดีครับแล้วก็รู้สึกเป็นคนขี้โมโหกับทุกเรื่องในชีวิตแต่ไม่รู้นะต้นต่อคืออะไรได้มาโค้ชกันได้บางแบบพี่ก็พาคุยพาปลดล็อกทีละเปาะค่อยๆแบบไว้วางใจนักบำบัดมากขึ้นถึงจุดหนึ่งมันไปเจอปมที่เขาไม่เคยเจอแล้วกรีดร้องมาเลยกรีดร้องแบบน่ากลัวเหมือนคนองค์ลงอะเคยเห็นครับจริงๆไม่ได้มีองค์อะไรนะแต่มันคืออารมณ์ที่มัน repress ไว้ใต้จิตใต้สำนึกแล้วเวลามันถูกปล่อยออกมาพลังงานมันมหาศาลมากที่มันกดไว้ความเครียดความโกรธความโมโหเขาก็ไปเจอภาพที่แบบเคยโดนทำร้ายร่างกายเลือดสาดเห็นภาพแม่โดนทำร้ายร่างกายตัวช้ำตัวเขียวไปทั้งหมดแล้วแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องทำอะไรแล้วภาพพวกนี้มันจำกลายเป็นทำให้เขารู้สึกว่าเขาพูดออกมาสุดเสียงเขาไม่ได้มันไม่โอเคนะในการที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆไม่งั้นอะเดี๋ยวฉันจะโดนทำร้ายแล้วคิดดูสิว่าถ้าสิ่งนี้มันถูกฝังอยู่ในระดับความเชื่อเราบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าที่ฉันไม่เป็นตัวของตัวเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรบางทีมันมีเรื่องพวกนี้กดไว้ในจิตใต้สำนึกซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนเจอเคสแบบนี้จริงไหมครับครับแต่บางทีมันไม่ต้องรอถึงเรื่องโดนทำร้ายร่างกายนะพี่ก็มีปมทุกคนก็มีปมพี่แม่งเคยไปเจอปมแบบไม่เคยคิดตัวก่อนว่าตัวเองมีคือรถโรงเรียนอนุบาลแม่งออกไปก่อนโดยที่ลืมไปส่งพี่ซึ่งรถกับบ้านอนุบาลเนี่ยห่างกันไม่ถึง 3-4 โลเลยนะแต่บังเอิญวันนั้นคนขับแม่งลืมพี่อ่ะก็กลายเป็นปมหนึ่งอันว่าฉันไม่ได้เป็นที่ต้องการตลกปะพี่คือรถตู้ไม่ทันตอนพี่อยู่อนุบาลนะครับมีวันที่พี่เอาประกาศนียบัตรตอนประถมไปให้ที่บ้านดูแล้วที่บ้านบอกว่าดีใจได้นะแต่อย่าเหลิงผู้ใหญ่ก็สอนแบบเรามาลองอย่าไปเหลิงนะเนี่ยมันก็แค่กระดาษใบเซอร์ตัดสินประทับตาตัวเองต่อว่ากูดีไม่พอแล้วพอเราสวมหมวกแล้วเราเห็นตัวเองแบบนั้นอะไม่ว่าเราจะมีความสำเร็จขนาดไหนเราจะเก่งขึ้นขนาดไหนหรือเราจะมีรายได้เยอะขึ้นและมั่นคงขนาดไหนมองไปในกระจกก็จะเห็นแต่ไอ้คนที่เรามองว่ามันดีไม่พองั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะถามว่าพอเราถอดความรู้สึกว่าเราดีไม่พอออกได้แล้วกลายเป็นคนดีพอธุรกิจก็โตความสัมพันธ์ก็ดีดึงดูดคู่ชีวิตดีๆมาได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กตัวน้อยคือมันอยู่ในวิธีคิดหมดเลยครับในการใช้ชีวิตงั้นผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคือพี่น่าจะเจอเคสหนักๆมาเลือดสาดถึงความตายถึงชีวิตถึงความสัมพันธ์ที่มันหนักๆผมถามหน่อยครับว่าพี่รับมือยังไงที่พี่ไม่รับพลังงานลบเหล่านั้นมาด้วยจัดการยังไงวิธีการรับมือครับพี่ต้องบอกเลยสมัยพี่เริ่มงานโค้ชชิ่งใหม่ๆพี่ทุกข์มากคือเริ่มงานนี้ด้วยความตื่นเต้นชิบหายเลยเราสนุกมากกับการได้ปลดล็อกคนแต่พอลงหน้างานจริงแล้วเราฟังปัญหาเยอะๆคนบางคนทำไมยังติดอยู่ทำไมคนบางคนไม่หลุดเรื่องบางเรื่องทำไมคนบางคนเขาต้องมาเจออะไรขนาดนี้วะครับเราเอามาแบกครับไลออนแล้วกลายเป็นพี่นอนไม่หลับพี่เครียดหรืออารมณ์พี่ก็เศร้าตามไปด้วยหลังจากได้คุยในเซสชันแต่ละเซสชันอารมณ์แบบทำไมมนุษย์หนึ่งคนต้องเกิดมาแล้วเจอเรื่องพวกนี้วะเราคุ้นคิดเยอะแยะไปหมดเลยจนประมาณครึ่งปีที่พี่เริ่มคุ้นชินกับการฟังทุกวันเรื่องของปัญหาคนไอ้ที่บอกแปลกๆมีอะไรบ้างมีเคสที่แบบเห็นพนักงานตัวเองแล้วต้องช่วยเหลือตัวเองตลอดเวลาไม่งั้นไม่สามารถทำงานต่อได้เจอเคสที่แบบว่าพาจูงมือแฟนกันแล้วขอไปมีกิจกรรมด้วยกัน3คนแต่พอมีเสร็จปุ๊บโกรธแค้นกันจะเลิกกันทะเลาะกันอาจจะมีประสบการณ์กลัวพื้นมันที่พื้นเห็นพื้นมัน
ตัวแข็งเจอประสบการณ์ที่ไม่สามารถก้าวข้ามการต่อว่าตัวเองได้ว่าเขาเป็นคนฆ่าพ่อเขาซึ่งจริงเขาไม่ได้ฆ่าเขาแค่ขับรถไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันแต่ก็มองตัวเองเป็นคนแย่ไปเลยจนเซลล์เอสทีมตกไปเลยมีเคสที่แบบว่ามีการโดนลวนลามจากพี่น้องตั้งแต่ในวัยเด็กมีเคสที่แบบจ่ายเงินเปย์เด็กเดือนละหลายล้านแล้วก็หยุดไม่ได้แต่อยากหยุดนะแต่หยุดไม่ได้ว่ะไม่รู้ว่าเพราะอะไรโหแบบเรื่องเซนซิทีฟอีกหลากหลายรูปแบบแล้วกันอีพิกครับนะอีพิกมีอีกเยอะเลยครับมีอีกเยอะมากที่แบบฟังเสร็จปุ๊บจะพูดว่าเฮียมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอวะเรื่องบางเรื่องมันอาจจะ too sensitive ไปอาจจะเล่าไม่ได้เพราะว่าแต่ว่าเอาประมาณนี้แล้วกันครับดังนั้นพอพี่หลุดช่วงนี้มาไลออนมันก็จะกลายเป็นว่าเวลาพี่เริ่มชินอะเวลาเข้าเซสชันการโค้ชอะโอมฮารินไม่ได้นั่งอยู่ในเซสชันนั้นแหละแปลว่าอะไรพี่เข้าไปเหมือนเป็นตัวโปร่งๆใสๆไม่มีตัวตนเลยด้วยซ้ำมีหน้าที่เดียวคือฟังเข้าใจอยู่กับปัจจุบันเขารับรู้ตั้งคำถามพามองปมคลายปมฝัง mindset ใหม่ๆโปรแกรมจิตใต้สำนึกสะกดจิตบำบัดสร้างคีย์แอคชั่นถามจบเซสชั่นออกปุ๊บพี่ค่อยกลับมาเป็นโอมฮารินดังนั้นพี่ไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้นไม่เอาอินพุตอะไรตัวเองเข้าไปใส่ทั้งนั้นจนกว่าจบเซสชั่นครับแล้วตอนฟังพี่คิดคำถามด้วยเลยไหมครับหรือว่าไม่ได้คิดอะไรเลยพี่จะมีโครงสร้างมาอยู่แล้วว่าการโค้ชจะมีสเต็ป1 2 3 4ยังไงแต่พอเราโค้ชไปถึงจุดหนึ่งครับเราจะกลายเป็นกระบี่ไร้กระบวนท่านั่งเลยแล้วเดี๋ยวเราว่ากันว่าวันนี้พี่จะหยิบเครื่องมืออะไรเครื่องมือในการโค้ชของพี่มีเป็นหลายร้อย tools พี่มองว่าเป็น 200-300 เครื่องมือเลยที่อยู่ในมือพี่ดังนั้นพอนั่งเสร็จปุ๊บพี่ก็จะต้องดูว่าคนนี้อยากมาโค้ชเรื่องอะไรวันนี้การเงินถามไปต่อติดเรื่องปมในอดีตไปท่าสะกดจิตบำบัดการเงินไม่ติดอะไรเลยขาดความรู้พี่ก็บอกเลยว่าดังนั้นพี่ขอเป็นเทรนนิ่งนะไม่ใช่โคชชิ่งพี่เข้าคอนซัลท์เลยตีตารางกลางชีตทำ Excel อะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นพี่ค่อนข้างคัสตอมไมซ์แล้วก็เทเลอร์เมดแล้วแต่ลูกค้าว่าวันนี้มาคุยเรื่องเวลเรื่อง health หรือเรื่อง relationship หรือแม้แต่เรื่อง spiritual เหมือนประมาณว่าโค้ชมาสักพักคนนี้โทวาดพี่จะใช้อีกกระบวนท่านึงใช่คนนี้ away พี่เปลี่ยนใช่แล้วมันไม่ใช่แค่ towards หรือ away มันมีอีกหลากหลาย dimension มากว่าคนเหล่านี้ฐานหัวเยอะจัดคือคิดเยอะครับใช้ท่าแบบนี้ work คนแบบนี้ sensitive กับอารมณ์ใช้ท่าแบบนี้เยอะคนแบบนี้คุยไม่ได้ต้องให้อ้วกออกมาให้หมดหัวก่อนถึงเริ่มคุยได้คนแบบนี้หายใจตื้นมากตอบอะไรตอบไม่ตรงประเด็นเลยรู้เลยว่าตอบไม่จริงครับก็ให้เขาหลับตานิ่งหายใจให้ลึกแล้วค่อยเริ่มว้าวมันมีหลายซีนาริโอมากใช่ครับงั้นผมว่าตรงนี้น่าสนใจกันพี่โอมคนแบบไหนที่พร้อมแล้วที่จะมีโค้ชพี่จะแนะนำอย่างไรบ้างครับคนมีอยู่5ระดับพี่แบ่งแบบนี้แล้วกันครับไม่ต้องมายุ่งกับกูดูแลตัวเองได้อันนี้ไม่เหมาะกลุ่มที่2คือโดนคนรอบตัวบังคับว่าเธอต้องมีโค้ชแล้วนะเธอต้องไปหานักบำบัดแล้วนะกลุ่มนี้ก็ยังไม่เหมาะถ้าไม่ได้อยากมาเองนะเหมือนคนบอกว่าอยากเลิกบุหรี่ไหมไม่ได้อยากแต่เมียบอกให้เลิกก็เลยมาหานักบำบัดแล้วกันเคสแบบนี้ไม่เวิร์กเคสที่3บอกว่าอยากมีโค้ชแต่ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวมาแสดงว่าคนกลุ่มที่3คือมีความอยากครับแต่ไม่มีความพร้อมหรือไม่มีคอมมิตเมนต์กลุ่มที่4ต่างหากคือกลุ่มที่เหมาะแล้วคือพร้อมแลกพร้อมลุยพร้อมที่จะเจอคนที่จะพาเราเติบโตต่อกลุ่มนี้ถึงเหมาะกลุ่มที่5คือกลุ่มคนที่เรียนรู้แล้วเรา work on และชีวิตจริงมันจะสวิงขึ้นและสวิงลงในวันที่สวิงลงอย่าเพิ่งถอดใจแต่โอบรับและเติบโตต่อได้กราฟการพัฒนาตัวเองมันจะไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้เวลามีโค้ชมันจะเป็นอย่างนี้โค้ชจะอยู่กับเราในวันที่เราล่วงโค้ชจะเห็นนิสัยหรือสันดานที่เราใช้หนีตัวเองในวันที่เราล่วงแล้วโค้ชจะไม่เล่นง่ายกับเราให้เราดีดตัวเองขึ้นมาแล้วอุดรอยรั่วที่เราเคยไม่เห็นตัวเองเวลาเราล่วงได้ดีมากๆแล้วมันจะกลายเป็นเขาเรียกอะไรกราฟที่มันวิ่งขึ้นชันสูงมากเวลาเรามีโค้ชดังนั้นกลุ่ม4กลุ่ม5เท่านั้นคือกลุ่มคนที่พี่ดูแล1 2 3พี่ก็จะบอกว่าไม่พร้อมเดี๋ยวค่อยเจอกันครับเหมือนเป็นกราฟของเรดาริโอเลยครับพี่ค่อยๆม้วนโอเคขอบคุณมากครับพี่โอมถ้าอย่างนั้นบางท่านอาจจะรู้สึกลังเลเฮ้ยเราต้องมีโค้ชหรือเปล่าพี่จะแนะนำเขาว่าอย่างไรบ้างครับลองปรึกษาดูก่อนก็ได้นะครับถ้าหากว่าใครสนใจอาจจะลองทักเข้ามาแล้วก็ลองปรึกษาดูก่อนก็ได้เพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกคนต้องมีโค้ชอย่างที่บอกแต่สำหรับคนที่อยากจะได้ fast track เนาะการมีโค้ชคือทางลัด
1 ทางแล้วกันแต่แน่นอนคุณต้องพร้อมนะที่จะแลกเวลาแลกทรัพยากรแลกใจบางอย่างที่คุณจะต้องยอมขัดเกลาเหมือนเพชรนะครับกว่ามันจะสวยงามมันโดนทั้งแรงอัดเนาะมันต้องโดนเจรไนแต่เมื่อมันถูกเจรไนเสร็จมันเงามันงามมันสง่ามันมองมุมไหนมันก็สวยก็ถ้าใครเป็นคนนั้นที่อยากก็ลองทักทายมาพูดคุยกันได้ครับขอบคุณมากนะครับพี่โอมสำหรับเซสชันวันนี้เรื่องของ one on one coaching ยินดีครับผมเป็นคนหนึ่งแล้วกันครับที่เคยตั้งคำถามว่าต้องมีโค้ชจริงๆเหรอจนวันนี้รู้สึกว่ามันต้องมีแล้วแหละผมอาจจะอยู่ในไม่3ก็4จะโชคดีหน่อยก็5เรามารอดูกัน ขอบคุณมากนะครับพี่โอมวันนี้เป็นเกียรติมากครับยินดีมากครับ one on one coaching ครับขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าคุณรักในการพัฒนาตัวเองครับทุกท่านโปรดกด Subscribe ให้ The Library เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านซับด้วยครับได้ไหมครับ